กันเพื่อจะอยู่เคียงกันและกันต่างคนตั้งคำถามและหาคำตอบเมื่อไรเราจะพบกันจากตรงนี้ไปไกลแสนไกลหรือต้องผ่านเวลาแสนนานกับชีวิตที่เหลือฉันรู้ว่าเราต้องได้มาอยู่คู่กันเธออยู่ไหนและเธอคือใครเธออยู่ไหนเฝ้ารอเธอมาฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริงเราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกันนี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอต่างก็พร้อมจะไปด้วยกันพร้อมจะออกเดินทางด้วยกันฝากความฝันความหวังและหัวใจเราในมือของกันและกันขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะฮะเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราในวันนี้นะคะสวยค่ะสำหรับเจ้าสาวของเรานะคะ คุณสดับพินข้องอารมณ์หรือว่าน้องขิมที่ทุกคนรู้จักค่ะผู้บ่าวสาวขอเรียนเชิญค่ะเจอกันสักวันในชีวิตนี้เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมีใช่โยใช่โยใช่โยก็จริงๆครั้งแรกที่รู้จักกับขิมนะครับก็ยังรู้สึกว่ายังรู้สึกเห็นขิมเป็นผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักธรรมดาคนหนึ่งครับแต่หลังจากที่ว่าได้คุยกันมากขึ้นแล้วก็ได้คบหากันแล้วก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมที่บ้านของขิมครับก็เห็นว่าขิมเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีแล้วก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมาแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ประทับใจก็คือขิมเป็นคนที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ดีมากครับก็เลยทำให้ผมชอบขิมครับผมก็จะกล่าวว่าจะรักพี่ยินคนนี้คนเดียวจนตราบนานเท่านานค่ะโอเคขอบคุณค่ะรับก่อนโอ้ยังไม่ทันรับนะพี่จะรีบไปไหนเดี๋ยวนับก่อนนะคะว่า3แล้วก็1 2 3หอมค้างไว้ครับเดี๋ยวภาพยังไม่สวยนะฮะพอยังครับพอยังฮะอ้าวจะสาวบอกทนไม่ไหวแล้วจะทำยังไงดีฮะนับก่อนครับ1 2 3ค้างนานๆนะฮะไม่ต้องกลัวลิปสติกเลอะหน้านะครับถ้าต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวนะครับที่มีความเมตตากับผมมาตลอดแล้วก็อนุญาตให้เราสองคนแต่งงานกันในวันนี้ครับต้องไหนครับต้องไหนครับผมต้องไหนครับต้องครับสบายนะครับยิ้มไว้ครับครับผมมองกล้องนิดหนึ่งครับยิ้มมองกล้องหนึ่งครับครับสบายครับยิ้มไว้ก่อนนะดูได้ช่อดอกไม้ในงานวันนี้พี่กรนี่ดึงเลยฮะอยากได้จับมาแล้วครับเหมือนล็อกครับบอกเสียงปรบมือให้พิธีกรสาวครับพี่ตุ๋มโซตัสครับล็อกมาเฉยเลย
อันนี้ขออนุญาตนะคะไม่ได้เตรียมเลยจริงๆ ก็สัมภาษณ์กันนะเดี๋ยวผมสัมภาษณ์นะมอบก่อนครับมอบก่อนนะรับมอบนะครับผม ตื่นเต้นมากค่ะเป็นครั้งแรกที่ได้ช่อดอกไม้สงสัยปีนี้หมอดูทักไว้น่าจะเป็นจริง ขอให้สมพรค่ะ นะครับก็ยินดีด้วยครับสำหรับพิธีกรสาวของผมนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวให้คู่บ่าวสาวนะครับลงไปถ่ายภาพร่วมกับท่านผู้มีเกียรติตามโต๊ะ ไม่ต้องมองที่ใครต่อไป ในโลกนี้คงไม่มีใครรักใครเท่าฉันรักเธอ